ตกลงเรื่องตัดไฟใครต้องสั่ง แล้วทำไมไม่พูดในวันอาทิตย์ทำไมไม่พูดไปพูดเรื่องเสื้อผ้าทำไมปัญญาจะพูดยังไม่มีเรื่องจะพูดเลยเพราะว่าการไฟฟ้าภูมิภาคก็เอาหนังสือมาโชว์วัดถามไปหมดแล้วไม่เห็นมีใครตอบมาเลยเนี่ยเห็นไหมทำไมไม่พูดเรื่องช่วยเหลือคอเซ็นเรื่องมันเป็นเรื่องความเป็นความตายของเรานะอันนี้เรื่องจีนมันด่าเราถึงประเทศเลยนะว่าทำไมประเทศของคุณไม่จัดการปัญหาเขาส่งมา3 แถวเลยนะระดับ VIP ทั้งสิ้นเลยนะแล้วนี่จะไปจีนจะไปทำไมเขาส่งคนของเขามาแล้วไม่อายหรือยังไงมีมันวุ่นวายเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเธอไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมฉันวุ่นวายเธอเอง